ณวันเนี้ยผมว่าเราเป็นหนังสือเล่มหนึ่งอะที่เขียนขึ้นมาแล้วมันมีข้อมูลหลายๆอย่างที่แบบเราสามารถส่งต่อมันได้ด้วยอะไรเงี้ยทั้งแบบในแง่ของการทำงานในแง่ของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับจนมาถึงวันนี้ได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือเล่มที่แบบถูกเขียนใกล้จบแล้วนะในวันข้างหน้ามันก็เป็นแบบเหมือนเป็นภาคพิเศษไปเรื่อยๆแล้วอะ คือเมื่อก่อนเวลาตอบสัมภาษณ์อะเราจะสิ่งจำคำสัมภาษณ์ของตัวเองได้อยู่เลยว่าเวลาโดนถามว่าทะเลาะกันบ้างไหมเราเคยตอบว่าเราไม่เคยทะเลาะกันเลยตัดภาพมาทุกวันนี้ถ้าถามว่าทะเลาะกันบ้างไหมโอ้ยบ่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วการบ่อยของมันคือมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งนี้คุณมองแบบนี้นะสิ่งนี้คุณมองอีกเรามองอีกแบบหนึ่งนะเรามองไม่ตรงกันนะแต่จุดหมายปลายทางคือมันคือจุดเดียวกันดวงเรามันมักจะเป็นอย่างนี้นะก็คือซีรีส์หรือไม่ก็คอนเสิร์ตมันจะชอบมาแบบขนานข้างกันไป ใช่ก็จะมีซีรีส์ด้วยที่เราจะต้องเตรียมตัวสำหรับเปิดกล้องหลังคอนเสิร์ตครับอย่างที่ก็จะเป็นเรื่องเพลงเรื่องอัลบั้มอะไรเงี้ยเพราะมันก็จะมาต่อจากซีรีส์อีกช่วงนี้อาจจะค่อนข้างวุ่นนิดนึงครับใช่มันมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นเหมือนมันเป็นฟีลเหมือนการบ้านที่ต้องกลับมาทำที่บ้านค่อนข้างเยอะมันก็คือว่าต้องรับผิดชอบเองด้วยเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อาจจะวุ่นๆหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังจัดเวลาได้แล้วก็ยังช่วงนี้ชอบออกกำลังกายครับก็จะแบบว่ายังไงก็ต้องได้ไปวิ่งบ้างได้ไปอะไรบ้างอะไรเงี้ยช่วงนี้ค่อนข้างติดการวิ่งอะไรเงี้ยครับอะไรอะที่ทำให้เราสนใจด้านออกกำลังกาย เริ่มแรกคืออยากลดน้ำหนักก่อนเลยเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วโอ้โหผมสูง176ผมหนัก73เอวผมเนี่ยเมื่อก่อน30ตอนนั้นเนี่ยเอวประมาณ33ครึ่งขึ้นมา3นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าโอ้โหผมปล่อยตัวเองขนาดนี้ไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยครับก็พยายามลองลดหลายวิธีมากจนแบบไปคุยกับ ChatGPT ก็เลยได้วิธีมาโอเคผมก็ลองวิ่งดูอะไรเงี้ยครับแล้วพอวิ่งมามันติดจริงๆแฮะอะไรเงี้ยครับจนถึงวันนี้มาก็ลดน้ำหนักได้เยอะมากครับแต่ว่าก็ยังคงติดการวิ่งอยู่4เดือนแรกเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าภายใน2เดือนอยากลดน้ำหนักให้ได้10กิโลอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าต้องคุมเยอะมากก็คุมช่วงแค่4เดือนแรกกินคลีนทุกมื้อเลยใช่แต่ว่าพอมาถึงเป้าที่เราคาดหวังไว้แล้วอะไรเงี้ยก็กลับมากินปกติแล้วครับแต่ยังออกกำลังกายหนักเหมือนเดิมผมจะค่อนข้างต่างจากคริสตรงที่ว่าน้ำหนักผมไม่ได้เพิ่มเลยหมายถึงว่ามันอยู่ยังไงอยู่นั้นมาสักพักใหญ่แล้วมันจะสวิงไม่เกินโล2โลอยู่แค่นี้ครับก็คือตอนนั้นหนัก65ตอนนี้ก็แค่64เองอะก็คือไม่ได้ลงจากเดิมไปเยอะเท่าไหร่เพียงแต่ว่าปรับการกินเยอะอยู่แล้วก็มีออกกำลังกายด้วยการคาร์ดิโอส่วนผมก็จะไปวิ่งแบบคริสผมไม่ชอบฟีลลิ่งของการวิ่งอะผมจะเป็นสายเดินชันซะมากกว่าแล้วก็ผมก็ช่วงหลังๆผมไม่ค่อยเล่นเวทผมรู้สึกว่าผมพอใจกับช่วงหุ่นตัวเองตอนนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไปก็คือผมก็เล่นกับเขานะก็จะมีบ้างแต่ไม่ได้เล่นหนักเท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาพักของผมก็พยายามขอแค่ว่านอนก็อย่าแบบต่ำกว่า7ชั่วโมงอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้6ชั่วโมงก็จะเริ่มเหนื่อยระหว่างวันอะไรเงี้ยครับส่วนผมว่าการออกกำลังกายสำหรับผมยังเป็นการพักผ่อนอยู่ใช่ครับรู้สึกดีที่ได้ทำมากอะไรเงี้ยครับคิดดูจะเป็นภาชนะอะไรสักอย่างที่มันเปลี่ยนรูปได้ในตัวเองเหมือนเป็นสลามอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าเราชอบความท้าทายอยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วยเราชอบการได้ลองอะไรใหม่ๆแปลกๆที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ยครับแล้วพอมันได้ทำอย่างนั้นตั้งแต่เด็กจนโตมาก็รู้สึกว่าเราเป็นภาชนะที่ปรับเปลี่ยนรูปตามบทบาทที่เราได้รับอะไรเงี้ยครับอาจจะเคยเป็นแบบเป็น yes man มาก่อนแบบอะไรก็ได้ครับลองทำดูครับจนวันนี้ก็รู้เลยแค่รู้สึกว่าคริส วิลลัสคือซัพพอร์เตอร์ที่ไม่ได้ถือคาถาแต่ถือดาบกับโล่ที่มีส่วนในการแบบชอบดูแลคนอื่นชอบปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับคนรอบตัวที่เรารักมากๆอะไรเงี้ยดูเหมือนจะเป็นคนที่อบอุ่นนะแต่ไม่ใช่ผมจะอบอุ่นแต่กับคนของผมเท่านั้นนั่นหมายความว่าผมไม่ได้เป็นคนที่อบอุ่นกับทุกคนมอบความรักก็ได้ไปไม่ผมจะอยู่แต่กับเซฟโซนของตัวเองแต่ว่าคนตรงนั้นเนี่ยผมก็จะปกป้องเขาอย่างเต็มที่ด้วยดาบกับโล่ของผมแล้วก็เป็นภาชนะที่พร้อมจะดัดแปลงเพื่อแค่ให้คนรอบข้างของผมสบายใจและมีความสุขกับสิ่งที่ผมชอบทำอะไรเงี้ย
จริงๆการตอบคำนามที่เป็นชื่อของตัวเองอ่ะมันเหมือนการตอบตัวตนของตัวเองเลยอะผมรู้สึกว่าทุกวันนี้เรายังหาตัวตนของตัวเองไม่เจอขนาดนั้นเลย ก็ไม่ได้เสียใจนะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าการเติบโตของเราคือการค้นหาตัวเองไปในทุกๆวันนะแล้วก็รู้สึกดีด้วยซ้ำที่ทุกวันนี้ก็ยังต้องหาตัวเองไปอยู่เรื่อยๆอะไรไม่ดีก็คงต้องปรับกันอยู่เรื่อยๆก็ไม่ได้อยากให้ตัวเองหยุดนิ่ง ยังรู้สึกว่าตัวเองยังพร้อมที่จะปรับตัวไปกับอะไรหลายๆอย่างรอบตัวอยู่ พิริยาสำหรับผมเป็นเหมือนเสื้อผ้าที่ผมใส่ เพราะว่าเราขาดมันไม่ได้ด้วย ใช่เราขาดเสื้อผ้าไม่ได้ไม่งั้นเราออกไปเราก็จะโทงเทงมาก แล้วก็ในเสื้อผ้านั้นที่เราเอามาสวมใส่ ก็จะให้ความรู้สึกแตกต่างกันในแต่ละครั้งในแต่ละงานที่เราไปด้วย เราไปงานประกาศรางวัลต่างประเทศ เสื้อผ้าที่เราใส่ มันก็คือบ่งบอกว่าแฟนคลับที่เราไปเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาซัพพอร์ตเราแบบไหนอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาที่เราแค่ไปงานแฟนไซน์งานเจอกันเซนๆอะไรเงี้ยทั้งเสื้อผ้าที่เรากำลังใส่อยู่ก็จะดูเป็นพวกเขาที่ว่าเวลามาวิธีการเจอกันมันก็จะไม่เหมือนกันละตามรูปแบบงานต่างๆอะไรเงี้ยแต่ถามว่าขาดพวกเขาไปได้ไหมขาดไม่ได้ผมรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนทั้งหน้าตาภาพลักษณ์อะไรบางอย่างของพวกเราไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วบางอย่างที่พวกเขาเป็นมันก็เราก็กลืนมันลงมากลายเป็นตัวตนบางอย่างของเราไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยถ้าให้เปรียบเทียบเห็นชัดๆง่ายๆว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมก่อนจะทำงานเลยก่อนจะมีภรรยาก่อนที่ผมจะทำงานพี่สิงห์เลยผมรู้สึกว่าผมเป็นเด็กผู้ชายที่โคตรแมนโคตรห้าวเด็กหลังห้องเฮี้ยวสุดๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอการทำงานกับพี่สิงห์แล้วมีภรรยาเกิดขึ้นมันก็หล่อหลอมให้วิธีการเล่นพูดคุยของผมมันเปลี่ยนไปเยอะมากเป็นเคเสาตึกเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะเฮ้ยวันนี้เรามาเป็นอย่างนี้ได้ไงเป็นชาวล็อกวากแบบแวกตีกลองอะไรอย่างเงี้ยจนวันนี้ผมดันเหมือนมีอีกคาแรคเตอร์นึงอะที่เป็นคาแรคเตอร์ที่พวกเขาอะแล้วก็พี่สิงห์คนรอบตัวกูมมิ่งผมจนผมมาเป็นวันเนี้ย จริงๆผมมีคำที่ผมเคยบอกกับแฟนๆทุกคนเอาไว้ คือผมอาจจะรวมแฟนๆทุกคนไว้เลยพิริยาก็เป็นหนึ่งในกลุ่มแฟนๆเหมือนกัน เพราะงั้นผมถือว่าเขาคือไดอารี่เล่มหนึ่ง ผมรู้สึกว่าการมองไปที่พิริยาหรือว่าแฟนๆทุกคนน่ะมันจะมีเหมือนการมองย้อนเราไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องเขาจะเป็นคนคอยรีมายเราว่าที่ผ่านมาเราเจออะไรมาบ้าง เราผ่านอะไรมาบ้าง เรามีทุกวันนี้เราเป็นยังไงมาบ้าง ทุกครั้งที่เจอแฟนคลับอะเราอยู่กันเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีมองลงไปแล้วก็โอ้มาไกลเหมือนกันนะ แล้วก็เหมือนกับว่ามานั่งอ่านไดอารี่ทีละหน้าทีละหน้าแล้วแบบมันมีความตื้นตันใจอะไรบางอย่างเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเขียนอะไรเล่มนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตราบใดที่แบบว่ายังมีเขาอยู่ คิงแมนเป็นคือถ้าพูดแบบแฟกต์นะเรียลแฟกต์เลยเหมือนแบบพ่อแม่ข้างรักกันมากแต่ไม่ได้วางแผนสำหรับการมีเขาขึ้นมามันอาจจะเกิดแบบว่าเกิดจากความรักจริงๆนะเหมือนกับเวลาพ่อแม่เราแบบข้างรักกันมากๆแล้วก็มีน้องออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะเพราะจริงๆคิงแมนคือเกิดจากการที่เราวาดน้องเขาขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งเขาจะออกมาเป็นคนน่ะคือเรานึกว่ามันจะไปอยู่ในเมิร์ดไปอยู่ในอะไรแบบนี้ผมไม่ได้เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะถูกชุบขึ้นมาจนกลายมามีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้คุยกับคิงแมน ม เพราะงั้นตอนที่เราวาดออกมา ตอนที่เราแบบนั่งระดมสมองกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงดีนะถึงจะออกมาเป็นคิงแมนอ่ะ พอน้องเขาออกมาแล้วอะผมก็รู้สึกว่าผมก็เป็นพ่อแม่ มันทำให้เรารู้เลยนะวันที่เรามีลูกเราจะเป็นพ่อแม่แบบไหน ผมรู้สึกว่าถ้าเรามีลูกในตอนที่เราวัยรุ่นมากๆหรือเป็นวัยเนี้ยผมคงเป็นพ่อแม่สไตล์ที่แบบฝากอาม่าอากงเลี้ยงจริงๆอะคือเราแคร์เขานะเขายังอยู่ในสายตาเรายังรับรู้เรื่องของเขาทุกเรื่อง แต่ว่าผมคงเป็นพ่อแม่ข้างรัก2 คนที่แบบไปเที่ยวแล้วก็ปล่อยลูกไว้ให้อาม่าอากงดูแลอันนี้คือเรียลแฟกต์เลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะคือในโซเชียลอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ไปเล่นกับน้องเขาเยอะซึ่งเราก็จะพยายามเล่นนะเพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้เล่นโซเชียลอยู่แล้วด้วยนี่ถูกไหมครับมันเลยกลายเป็นว่าในโลกโซเชียลคนที่เลี้ยงเขาก็จะเป็นคุณย่าคุณยายมันเหมือนกันเลยมันเหมือนกับเวลามีพ่อแม่จริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันน่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นน่ะผมนี่ไม่คือแทบจะไม่
ค่อยไม่เคยต้องมานั่งเลี้ยงเด็กเลยอ่ะผมไม่มีความคิดว่าจะเลี้ยงเด็กเลยอ่ะแล้วจนกระทั่งมาเจอคิงแมนแล้วเราต้องแบบเราทำตัวไม่ถูกเหมือนกันมันจะมีช่วงโมเมนต์ที่เราแบบ เราไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้ต้องทำยังไงไม่รู้ต้องพูดคุยแบบไหน แล้วผมอาจจะเป็นคนติดแบบ ถ้าคุยกับเด็กอะชอบคะถึงแม้จะเด็กผู้ชายก็คะก็เลยมันคือความรู้สึกแปลกใหม่ดีเหมือนกัน และโซเชียลอย่างที่บอกคือคลิปสิ่งมันไม่ได้เล่นโซเชียลขนาดนั้นเล่นแค่เล่นเข้าไปแบบโพสอะไรหรือว่าอะไรสักอย่างแล้วก็ออกแล้วก็จะไม่แตะอีก แสดงว่าเป็นการทิ้งลูกฝากยายเลี้ยงไว้ ประมาณนั้นครับ น่าจะได้ดีกว่า เลี้ยงเอง พวกผมเลี้ยงเองใช่คือครั้งไหนที่มันเป็นแบบ Family Time อย่างเช่นไปงานดูหนังเราต้องอยู่กับน้องไปงานไหนที่แบบเราต้องอยู่กับน้องอะไรเงี้ยคือผมชอบเด็กนะผมจะชอบเล่นชอบเสียงสองชอบขาเหมือนพี่เลยเพราะมีน้องสาวเหมือนกันครับก็จะติดเล่นกับเขาอะไรเงี้ยแต่พอแบบว่าอะไรที่มันแบบเราไม่ได้ค่อยเข้าไปเท่าไหร่อ่ะอย่างเหมือนในโซเชียลหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่านิสัยของเราสองคนมันก็ฝากย่ายายเลี้ยงเยอะประมาณนึงเหมือนกันนะจริงๆผมดีใจที่มีเพราะว่ามันก็เป็นการบอกอะไรกับเราได้หลายๆอย่างว่าคนรักพี่อาทิตย์ก้องภพเยอะมากอะไรเงี้ยครับเขายังคงคิดถึงตัวละครนี้อยู่อะไรเงี้ยผ่านมา10 ปีแล้วเขาก็ยังคงอยากกลับมาเจออาทิตย์กับก้องภพอยู่แสดงว่าซีรีส์ณวันที่ออนแอร์มันก็ยังคงทำงานอยู่ในใจผู้คนที่เป็นแฟนคลับอยู่ตลอดจนมาถึงวันนี้อะไรเงี้ยเรายังดีใจที่เขายังรักตัวละคร2ตัวนี้แล้วก็ผมว่ามันเป็นการแฟร์เวลบางอย่างที่ทำให้ผมเองก็คิดถึงพี่ๆนักแสดงในเรื่องมากๆหลายๆคนเพื่อนๆน้องๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็งานนี้ทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีกถึงบางคนจะไม่ได้ขึ้นในคอนเสิร์ตเราแต่ก็มีคนข้อความมาหาผมเยอะมากว่าแบบมันงานจัดวันไหนอยากมาหาจังคิดถึงจังอะไรเงี้ยเราได้รียูเนียนของตัวฝั่งศิลปินด้วยซึ่งในฝั่งแฟนคลับพี่ว่าไง คิดว่ามัน เขาก็ได้ จะม่ใช่ reunion เหมือนกันนะ มันเป็นการรียูเนียนครั้งใหญ่ของแฟนคลับเหมือนกัน เพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าแฟนคลับบางคน อาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับของคริสสิงโตโดยตรง แต่เป็นแฟนคลับของซีรีส์โซตัสเดอะซีรีส์เป็นแฟนคลับของก้องภพแล้วก็อาทิตย์ เพราะงั้นครั้งเนี้ยจะเป็นในรอบ10 ปีที่เขาจะมีโอกาสได้เจออาทิตย์กับก้องภพอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่พร้อมครับ อันนี้พูดได้ตามตรงเลย ยังไม่พร้อม ใช่ตอนนี้ยังไม่พร้อมตอนนี้ยังอยู่ในการวางคอนเซปต์วางว่าคอนเสิร์ตมีทั้งหมดกี่ก้อนหนึ่งทำอะไรบ้างก้อนหนึ่งทำอะไรบ้างอยู่เลยครับแล้วเดี๋ยวพอเราได้ครบและเราค่อยมาใส่เพลงเข้าไปว่าโอเคเพลงนี้เหมาะที่จะอยู่ในก้อนนี้อะไรอย่างนี้ ต้องรอแบบอนุมัติเพื่อพวกเรื่องลิขสิทธิ์อีกอะไรเงี้ยครับมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนไป ใช่แต่ถือว่าเราเริ่มเร็วนะครับเพราะว่าจริงๆผมเริ่มคิดเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่มิถุนาแล้วก็มีกรกฎาก็เข้าสิงหาก็มีเวลาประมาณแบบ2 เดือนครึ่งในการเตรียมตัวอะไรเงี้ยครับ รู้สึกเร็วไหม10 ปี เร็วนะ มันเร็วเพราะว่าเราไม่ทันตั้งตัวมากกว่า อืม เหมือนแบบวันอยู่ๆวันหนึ่งทุกคนก็หันมามองเราแล้วก็บอกว่า10 ปีแล้ว แล้วเราก็ฮะ10 ปีแล้วเหรอคือแฟนคลับอ่ะจะเป็นคนแรกๆที่หันมาบอกเราเลยว่าคิดสิงโซตัส10 ปีแล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้มานั่งนับอยู่แล้วครับว่ามันผ่านไปกี่ปีแล้วอ่ะเราทำงานมาตั้งแต่กี่ปีผมก็ไม่เคยนั่งนับเลยจนกระทั่งแฟนคลับหันมาบอกพวกเราเนี่ยถึงมาย้อนนับว่าอ๋อเราก็ทำงานมาเกิน10 ปีแล้วเหมือนกันนะภาพในหัวมันพอจะมีอยู่บ้างอยู่แล้ว ด้วยความมันเป็นคอนเสิร์ตโซตัส10 ปีแค่ภาพแรกๆที่ออกมาในหัวเราเลยคือมันการรียูเนียนอยู่แล้วอะมันคือความคิดถึงเด่นมาเป็นคำแรกเลยแต่ว่าพอของจริงออกมาเนี่ยมันก็แอบยังไม่แน่ใจว่าจะออกมาประมาณไหนเหมือนกัน แต่ผมเห็นภาพค่อนข้างชัดมากครับว่ามันจะเป็นฟิลประมาณไหนเพราะว่าหนึ่งเลยคือทุกคนจะคิดถึงตัวละครมากๆเราก็จะทำให้ทุกๆคนได้อิ่มเอมกับตัวละคร2คือผมเชื่อว่าทุกๆคนก็คิดถึงทุกนักแสดงทุกๆคนในปัจจุบันด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาก็อยากรู้ว่าณวันเนี้ยนอกจากคริสสิงห์เนี่ยทุกๆคนเป็นไงกันบ้างอย่างพี่ออฟพี่นิววี่เนี่ยผมว่าแฟนๆยังได้เห็นเขาอยู่เรื่อยๆแต่นอกเหนือจากนั้นเลยผมว่าพวกเขาคิดถึงครับอยากรู้ว่าตอนนี้ใช้ชีวิตกันยังไงเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับเพราะมันก็จะมีภาพที่ผมรู้เลยว่ามานั่งรำลึกความหลังกันเหมือนแก๊งเพื่อนที่เรียนจบกันไปอ่ะแล้วก็ผ่านเวลาทุกคนไปทำงานกันอ่ะแล้วอยู่ก็มาเลี้ยงรุ่นกันอีกรอบนึงอ่ะเราก็จะนั่งคุยถึงอดีตกันนะนึกออกไหมครับแบบเมื่อก่อนเนอะมึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้เมื่อก่อนเราทำอย่างนั้นอย่างนี้เอาแล้วช่วงนี้ล่ะช่วงนี้ทำอะไรบ้างช่วงนี้เป็นไงทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมว่านะ
มันก็จะเป็นเหมือนตอนที่เราเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานจริงๆอ่ะมันก็คิดถึงแล้วก็ยังไร้สาระเหมือนเดิม ยังคงมีการพูดคุยกันเหมือนเดิมเคมีเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อเลยว่าบนคอนเสิร์ตนั้นจะเป็นแบบนั้น ปกติเวลาขึ้นคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ตัวเองขึ้นเองเป็นหลักหรือว่าไปแจมเขาเนี่ยผมจะเป็นคนหนึ่งที่แบบสั่นสู้ตลอดเลยผมเป็นคนตื่นคอนเสิร์ตพอสมควรจะเรารู้สึกว่าตัวเองจะทำอะไรออกมาไม่ดีเลยอะไรเงี้ยแต่คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่มันไม่ได้รู้สึกว่าสั่นอ่ะมันรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากให้คอนเสิร์ตนี้มันเกิดขึ้นฉันสามารถก็แอบโยนไปความต้องการของตัวเองลงไปกับพี่ๆแล้วว่าผมอยากได้ซีนนี้จริงๆอะไรเงี้ยก็มันเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างจะรอคอยพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีเลยเพราะรู้สึกว่ามันต้องดีแน่ๆผมมีความกังวลเยอะเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนทำหลายอย่างอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับก็จะกลัวว่าแบบสิ่งที่เราจะทำมันจะออกมาดีไม่พออะไรเงี้ยเป็นพวกชอบทับถมตัวเองแบบนั้นด้วยนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงผมนะใช่แล้วก็ด้วยความที่พอมันเป็นโซตัส10 ปีผมก็จะกังวลในแง่ว่าเราอยากให้ทุกคนกลับไปแล้วอิ่มเอมกับความคิดถึงของตัวละครอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปทำการบ้านเรื่องนี้เยอะมากมันก็จะมีความกดดันเบาๆนะไม่ได้เยอะมากนะครับทุกคนแต่ก็จะรู้สึกว่าอยากให้หลายๆอย่างที่มันเคยสำคัญน่ะในเรื่องหรือว่าในการเดินทางของฟิสิกส์เนี่ยมันได้กลับมาปรากฏขึ้นแล้วก็มีการทำให้มันเป็น2026ขึ้นไปกว่าเดิมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ดูเหมือนจะง่ายแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือเราจะทำบนพื้นฐานของความสุขแน่นอนเพราะว่าทุกคนรักซีรีส์เรื่องนี้มากเขาก็จะโยนไอเดียที่เขาอยากได้ลงมาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะพยายามรวบรวมให้กลมที่สุดใช่เพราะมันแอบยากมากเหมือนกันเพราะเคยแอบเข้าไปอ่านหรือบางทีก็แฟนคลับเจอการตามงานเขาก็จะบอกความคาดหวังเขามาซึ่งแฟนคลับเยอะมากแฟนคลับซีรีส์เราถ้าไม่นับรวมแค่ที่เราเจอคือแฟนคลับเราโดยตรงอะไรเงี้ยแฟนคลับซีรีส์ก็จะมีความต้องการแบบหนึ่งคนนู้นคนนี้เป็น10เป็น100คนความต้องการต่างกันออกไปการที่เราจะตกมันออกมาให้มันกลมแบบอย่างที่คริสพูดมากที่สุดมันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็กดดันด้วยความที่ตอนนั้นโซตัสอาจจะเป็นซีรีส์ที่อยู่ในใจของแฟนๆมานานอะไรเงี้ยครับแล้วทุกวันนี้ความเป็น First Love อ่ะมันก็อาจจะยังคงจดจำความรู้สึกนั้นได้ดีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราจะทำ First Love ของเขาอ่ะให้กลับมาเต็มอิ่มอีกครั้งหนึ่งในตอนที่มันผ่านมาตั้ง10 ปีอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมวลมันจะค่อนข้างแบบชวนคิดถึงค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับใช่ก็รู้สึกว่าโอเคเราจะได้ทุกอย่างไปในเวนี้ก่อนผมว่าส่วนหนึ่งคือแค่คอนเสิร์ตนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยการรอคอยของแฟนๆมันก็ได้รับการเติมเต็มแล้วในระดับหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากให้เขามีความสุขกับการได้ย้อนกลับไปเจอเหมือนได้ถามตัวเองว่า10 ปีที่แล้วในช่วงที่เราดูโซตาเดอะซีรีส์อยู่ช่วงนั้นคือช่วงชีวิตฉันเป็นยังไงบ้างนะและฉันผ่านอะไรมาบ้างนะจนกระทั่งมีคอนเสิร์ต10 ปีครั้งนี้เรามานั่งดูเนี่ยเราอยากให้เขาได้รีมายด์ถึงแบบตอนที่ดูโซตัสเมื่อ10 ปีที่แล้วอะกับวันเนี้ยเขาเติบโตมามากมายขนาดไหนอาทิตย์10 ปีผ่านไปผมว่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่าผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของตัวละครที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่โซตัสเอสเพราะว่าโซตัสเอสเรียนจบแล้วก็ทำงานใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเช่าหอพักอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าถ้าผ่านมา10 ปีอ่ะคนเราอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ด้วยกัน10 ปีอ่ะผมรู้สึกว่าความคลั่งรักความแบบแฟนความอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในสเต็ปที่2แล้วมันจะไม่ใช่สเต็ปแรกนะตอนที่ผ่านมา10 ปีผมรู้สึกว่าเขาจะเริ่มมองถามหาอนาคตว่าเราจะไปต่อกันยังไงในวันข้างหน้าแล้วอาจจะวางแผนครอบครัวอาจจะแบบว่ากำลังดูอยู่ว่าโอเคเราจะใช้ชีวิตกับกล้องภพในอนาคตยังไงบ้างคิดว่าคงวางแผนเกี่ยวกับอะไรที่มันอยู่ในอนาคตแหละคงแบบไม่ได้แบบว่าวันๆแบบมานั่งโอ้ยข้างรักมากเหมือนตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแบบมนุษย์คนหนึ่งอ่ะเลยรู้สึกว่าเขาน่าจะกำลังวางแผนกับกล้องภพเรื่องอนาคตที่จะใช้ชีวิตเป็นครอบครัวแหละผมว่านะด้วยความที่มันไม่ได้ถูกเขียนไว้นะครับว่าใน10 ปีต่อมาหรือในอนาคตข้างหน้าตัวละครก้องภพหรืออาทิตย์เนี่ยจะใช้ชีวิตกันดำเนินชีวิตต่อไปยังไงเพราะงั้นมันเป็นการแค่ฟุ้งของคริสและสิงห์กันไปเองเท่านั้นนะแต่หัวสิงห์จะมีความคิดว่ามันคงน่าจะอยู่ในช่วงโมเมนต์ที่มั่นคงและตอนนี้ก็คงแบบ
ไล่เที่ยวก็คือทำงานของตัวเองเป็นหลักๆไป แต่ว่าก็ด้วยความที่เป็นลูกผู้บริหารเนาะค่อนข้างมีเงินเนาะเรามีเงินเลี้ยงแฟนเนาะอะไรเงี้ยก็คงอยู่ในช่วงที่แบบไปเที่ยวเรื่อยๆไปเปื่อยๆในต่างประเทศบ้างกับแฟนอะไรเงี้ยกับกล้องพบอาทิตย์ไปด้วยกันแล้วก็กลับมาทำงานแล้วพอมีเวลาพักก็ไปอีกอะไรเงี้ยจริงรู้สึกว่าอาทิตย์ก้องพบน่าจะรุ่นเราคราวเดียวกับพวกเรา ใช่ น่าจะยุคแทบจะไล่เลี่ยกันเลย เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันก็คงไม่ได้ต่างจากพวกเรา2 คนในวันนี้หรอก ผมชอบนะหมายถึงว่าอย่างน้อยทุกวันนี้เราก็คุยกันแบบตรงๆได้ตลอดเวลาคือถ้ามีอะไรไม่โอเคหรือว่าไม่พอใจหรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันคิดเหมือนคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะนั่งคุยกัน ผมว่าค่อนข้างสบายขึ้นเยอะมาก ค่อนข้างแบบว่าไม่ได้แน่น ไม่ได้บีบรัด ไม่ได้แบบกดดันอะไรกันแบบเหมือนสมัยตอนเราเด็กๆกันอีกแล้ว รู้สึกว่ามันค่อนข้างสบายเรื่อยๆจัดการกับทุกปัญหาที่เข้ามาได้อย่างชิลมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเราทั้งคู่ก็โตขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ณวันเนี้ยผมว่าเราเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนขึ้นมาแล้วมันมีข้อมูลหลายๆอย่างที่แบบเราสามารถส่งต่อมันได้ด้วยอะไรเงี้ยทั้งแบบในแง่ของการทำงานในแง่ของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าการจะอยู่คู่กันได้เป็น10 ปีสำหรับผมมันเป็นอะไรที่แบบการจะอยู่กับใครสักคนหนึ่ง10 ปีแล้วอยู่กันแบบเนี้ยเจอหน้ากันทุกวันทำงานด้วยกันทุกเรื่องทุกอย่างมันแบบแทบจะอยู่ด้วยผมเจอพี่สิงห์เยอะกว่าคนในครอบครัวตัวเองอีกในช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า10 ปีมันก็ค่อนข้างชาเลนจ์เราทั้งคู่มากจริงๆจนมาถึงวันนี้ได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือเล่มที่แบบถูกเขียนใกล้จบแล้วนะในวันข้างหน้ามันก็เป็นแบบเหมือนเป็นภาคพิเศษไปเรื่อยๆแล้วอะในเรื่องของความเข้าใจกันในเรื่องของการรับรู้ตัวตนกันอะไรเงี้ยผมว่ามันเขียนจนแทบจะจบเรื่องแล้วอะใช่ผมว่ามันตอนจบในที่เนี้ยมันคือจบว่าโอเคผมสามารถวาดพี่สิงห์เป็นรูปได้แหละว่าโอเคพี่สิงห์เป็นแบบนี้แต่ว่าในแง่ของความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่มีตอนจบหรอกมันก็คงดำเนินต่อไปแล้วมันก็จะเจอสเต็ปต่อไปของชีวิตเหมือนกัน40คิดกับสิงโตกำลังจะอินเรื่องอะไรกันอยู่จะทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยผ่านไป45แล้ว50แล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าณตอนนั้นเรากำลังจะอินอะไรกันอยู่เราจะทำงานกันยังไงเราจะอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยครับแต่มันจะไม่ได้ความเข้าใจกันมันอาจจะไม่ได้ต่างกันเท่ากับวันนี้แล้วแหละเพราะว่ามัน10 ปีแล้วผมว่ามันเข้าใจกันแทบจะทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยครับมันเหมือนทำความเข้าใจกันมากกว่าแล้วก็ตอนที่เราคุยกันจริงๆอ่ะมันก็เหมือนกับวางมุมมองของแต่ละคนออกมากางให้เห็นว่าที่ฉันคิดแบบนี้เพราะว่าฉันมองมุมนี้นะฉันคิดแบบนี้เพราะฉันมองอีกมุมหนึ่งนะอะไรแบบนี้คือเมื่อก่อนเวลาตอบสัมภาษณ์อ่ะเราจะสิ่งจำคำสัมภาษณ์ของตัวเองได้อยู่เลยว่าเวลาโดนถามว่าทะเลาะกันบ้างไหมเราเคยตอบว่าเราไม่เคยทะเลาะกันเลยแล้วใช่ช่วงนั้นจริงเราไม่เคยทะเลาะกันเพราะเราไม่คุยกันมากกว่าเหมือนแบบเราคุยกันแต่เรื่องงานเราไม่ได้มีชีวิตพาร์ทนอกเวลาที่มานั่งปรับความเข้าใจกันเรื่องที่แบบไม่สบายใจหรือว่ามีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่คุยกันเพราะงั้นมันก็เลยมีแต่เรื่องงานเพราะงั้นเราเลยไม่เคยทะเลาะกันตัดภาพมาทุกวันนี้ถ้าถามว่าทะเลาะกันบ้างไหมโอ้ยบ่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วการบ่อยของมันคือมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งนี้คุณมองแบบนี้นะสิ่งนี้คุณมองอีกเรามองอีกแบบนึงนะเรามองไม่ตรงกันนะแต่จุดหมายปลายทางคือมันคือจุดเดียวกันมันเคยมีครั้งหนึ่งที่เรางานคอนเสิร์ตเนี่ยแหละแล้วเหมือนกับว่าคอนเสิร์ตความห่วงของพอยที่เรามองเราเห็นไม่ตรงกันแต่ว่าจุดหมายปลายทางจุดประสงค์ของเราทั้งคู่คืออยากให้งานมันออกมาดีเหมือนกันเราแค่มีความถนัดที่ไม่เหมือนกันก็เลยไปโฟกัสกันคนละจุดเท่านั้นเองผมชอบในตอนนี้ที่เราทะเลาะกันมากกว่าในตอนที่เราไม่ทะเลาะกันเลยมันเป็นเพียงแค่การที่เราก็แค่ delete ในหัวทิ้งไปเหมือนจัดการกับตัวเองมากกว่าไม่เคยช่วยกันจัดการอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นณตอนเนี้ยมีอะไรก็พยายามปรับหาตรงกลางกันแล้วมันเจอกันง่ายมากครับเพราะว่าสารตั้งต้นคือสุดท้ายแล้วเรายังอยากอยู่ด้วยกันเราปรับความเข้าใจบนพื้นฐานว่าเรารักกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีวันทำให้การทะเลาะกันเนี้ยมันส่งผลเสียร้ายแรงไปในระยะยาวอะไรเลยอะไรเงี้ยครับแล้วมันดีด้วยเพราะว่ามันทำให้ผมเวลาเกิดเรื่องอะไรที่มันคล้ายเดิมผมจะไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องพูดแล้วผมเข้าใจแล้วไงต่อไปนี้คือผมสามารถคิดแทนเขาไปได้แล้วว่าโอเคพี่สิงห์น่าจะไม่เอาแบบนี้แน่ๆพี่สิงห์น่าจะชอบแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ยมันก็ง่ายต่อการทำงานขึ้นอีกอะระบบการทำงานมันก็จะรันเร็วขึ้นเพราะว่ามันไม่ต้องรอให้มาถามแต่ผมเชื่อว่าผมเดาใจเขาถูกมันเป็นอะไรที่แบบ
คือถ้าไม่ได้มาเป็นเรานะวันนั้นเนี่ยอธิบายไงก็ยากที่จะเข้าใจจริงๆครับมันมีหลายขั้นตอนที่มันบังเป็นชั้นเอาไว้ แต่พอมาวันนี้คือทุกอย่างชั้นพวกนั้นนะคือมันหลุดออกไปหมดแล้วเรามาตัวติดกันแทนอะไรเงี้ยมันเลยง่ายที่เราจะแบบจัดการกับทุกเรื่องที่มันเข้ามาได้เร็วมาก แล้วการทำงานก็จะเร็วมากด้วยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าแคร์เนี่ยแคร์มาตั้งแต่รู้จักกันอยู่แล้วทำงานผ่านอะไรกันมันเยอะมากเพราะฉะนั้นมันแคร์กันตั้งแต่วันนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย แฟนๆ ครับ เจอกันนะครับผมในวันที่ 29-30 สิงหาคมนี้นะครับที่ Union Mall Union Hall นะครับ ขอบคุณแฟนๆ มากเลยนะพี่สิงห์นะ ในที่สุดก็ อืม ได้รับรู้แล้วว่าทุกๆคนคิดถึงพวกเราคิดถึงก้องภพอาทิตย์ แล้วก็ตัวละครทุกคนในโซตัสเดอะซีรีส์มากขนาดไหน ขอบคุณที่ยังคงคิดถึงพวกเขาแล้วก็ให้การสนับสนุนคอนเสิร์ตเราได้ดีมากขนาดนี้นะครับรับรองว่าเราจะทำกันให้เต็มที่รับรองว่าทุกคนจะสนุกและกลับบ้านไปด้วยความอิ่มอกอิ่มใจกับอาทิตย์ก้องภพอย่างแน่นอนครับ เตรียมใจมาเจอกับพวกเรานั่นนะครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบ ค คุณ รั ครับ บ